วันนี้เปิดมาด้วยละครตระกูลเรือนสุดเข้มข้นเรือนโชนแสงที่เรื่องนี้รวมนักแสดงมากฝีมือไว้มากมายหนึ่งในนั้นคือนักแสดงอย่างโลมรัชตะที่เรื่องนี้เจ้าตัวรับบทบาทมีเมียมากถึง5 คนแถมเจ้าตัวยังบอกอีกด้วยว่าเวลาเข้าฉากพร้อมกันต้องให้ความสำคัญตามระดับความสัมพันธ์ของเมียแต่ละคนแถมยังต้องวางตัวให้เป็นกลางอีกด้วยเลยครับลำบากใจทุกครั้งเลย ที่เวลาเข้าฉากจริงๆผมไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้นะเวลาเล่นเพราะแต่ละคนจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่เหมือนกันและเวลาเข้าฉากด้วยกัน5 คนเนี่ยมันต้องจัดลำดับความสำคัญของความรู้สึกด้วยเวลาเจอกันต้องทำตัวให้เป็นคนที่เป็นธรรมเป็นกลางแล้วก็คอยทำทุกอย่างให้อยู่ในเราเป็นคนที่จะออกคำสั่งและสั่งได้อะไรอย่างเงี้ยครับด้วยความเป็นคุณพระแห่งบ้านศิลาครามคุณผู้ชมสามารถติดตามละครเรือนชนแสงคืนนี้เวลา 20:30 ทางหน้าจอช่องวัน 31